Selamat datang ke Brunei Darussalam บรูไนดารุสสลามดินแดนแห่งความสงบสุขประเทศในอาเซียนที่คนไม่ค่อยมาเที่ยวกันมีมัสยิดสวยๆมากมายสตรีทอาร์ตเต็มเมืองใกล้ชิดธรรมชาติและป่าล่องเรือไปดูลิงจมูกยาวและสัตว์ต่างๆ เดี๋ยวก่อนนะร้านปิดหรอ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Road to Go 95 กับอีกหนึ่งทริปนะครับ เราจะไปเที่ยวประเทศบรูไนกัน Let's go จุดประสงค์ของทริปนี้ของเราก็คือเราเนี่ยไปเกือบจะครบทุกประเทศในอาเซียนแล้วตั้งแต่ลาวกัมพูชา เวียดนาม พม่า มาเลเซีย สิงคโปร์อินโดนีเซียและฟิลิปปินส์นะที่ไปมาแล้วนี่ก็จะเป็นประเทศที่ 10 ในอาเซียนที่ไปนะครับเราก็จะไปครบทุกประเทศของอาเซียนถ้าไม่นับติมอร์เลสนะเพราะติมอร์เลสเพิ่งเข้ามาในอาเซียนใหม่เราขอยังไม่นับแล้วกันติมอร์เลสไว้ค่อยเป็นอีกคลิปหนึ่งแต่ว่าถ้าเราพูดถึงอาเซียนที่ในภาพจำที่เราจำกันได้เนี่ยเรากำลังจะไปครบทุกประเทศแล้วทริปนี้เราจะใช้บริการสายการบิน Royal Brunei Airlines ไปบันดาร์เซรีเบกาวันเมืองหลวงของบรูไนนี่เครื่องบินเรามาพอดีเลยเราได้นั่งที่นั่ง Reserve เฉยเลย มีให้อ่านอัลกุรอานบนเครื่องด้วย แล้วก็มีการสวดมนต์ก่อนขึ้นเครื่อง อาหารประจำไฟลท์มาแล้ว เราสั่งพิเศษเราเลยได้รับก่อน แล้วก็มีชื่อให้เราด้วย ส่วนเมนูนั้นเป็นเมนูซีฟู้ด มีกุ้ง ปลาหมึก บวกกับผัก แล้วก็มันฝรั่ง แล้วก็มีผลไม้ให้ด้วยบินประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งเราก็มาถึงบรูไนกันแล้วถึงบรูไนแล้วเย็นพอดีเดี๋ยวเราเข้าเมืองกัน Arrival Hall ของสนามบินบรูไน Jollibee นึกว่าอยู่ฟิลิปปินส์นี่แผนที่บรูไนนะครับกลางเมืองก็จะเล็กประมาณนี้ป้ายรถบัสหน้าสนามบินนะมีหลายสายเหมือนกันตอนนี้ไม่มีใครเลยเงียบมากดูนี่เราจะได้ขึ้นรถบัสกันไหมเปลี่ยนใจแล้วเปลี่ยนขึ้นมาดาร์ทมันก็คือดาร์ทก็คือเหมือน Grab ที่นี่นั่งรอมา20 นาทีไม่มีคนแล้วก็ไม่มีบัสเลยก็เลยขึ้นดาร์ทดีกว่าTerima kasih.โอเคแท็กซี่$11ประมาณเกือบ300 บาทอยู่ Waterfront อยู่ตรงนี้โอ้ดูนู้นสิมีสะพานด้วยสวยมากเดี๋ยวเราค่อยมาเดินตรงนี้เรามาถึงแล้วครับชิงยุน Rest House ลุ้นว่าห้องจะเป็นยังไงมาแล้ว1 2 3โอ้เย็นจังเลยห้องแบบไม่มีหน้าต่างแต่ว่าก็ตามราคาคืนละ 1,000 บาทจริงๆนอนได้2 คนวางกระเป๋าแล้วก็ไปหาอะไรกินกันมีผ้าเช็ดตัวให้ไปดูห้องน้ำซิโอเคจริงๆก็ดูโอเคเลยนะฮัลโหลกำลังเรียกรถไปอยู่แต่เรียกมานานมากนี่ไม่มีใครมารับสักทีรถบัสก็ไม่มีชีวิตเปลี่ยนแผนฮะเรียกรถไม่ได้เลยตอนนี้ก็กำลังเดินเล่นนี่จะมีอะไรให้กินไหมนี่เพิ่ง1 ทุ่มเองนี่เย็นวันศุกร์ด้วยนะเลยไม่มีรถเรียกมีกงช้าด้วยนี่ดูมันจะเป็นห้างอะไรสักอย่างน่าจะมีของกินตามถนนเวิร์กไหมเนี่ยไม่มีไฟอะไรทั้งสิ้นอากาศไม่ร้อนเท่าไทยนะตอนนี้นะฮะแต่ว่ามันชื้นกว่ามากเลยเข้ามาในห้างแล้วมีผู้คนมีร้านบ้างอันนี้เป็นฟู้ดสตรีทนะที่อยู่กลางห้างแต่เป็นฟู้ดสตรีทที่ดูเศร้ามากไม่มีคนเลยร้านก็ไม่ค่อยเปิดด้วยนี่ร้านโซนมักกะนัน The Food Zone saya nak nasi lemak beef rendang nasi lemakบีฟเรนดังเป็นอาหารแนวมาเลย์แล้วก็มีซอสสไตล์มาเลย์มาแล้วนาซิเลมักของครบนะข้าวเนื้อซอสปลาถั่วไข่แตงกวาเนื้อข้าวคล้ายๆเนื้อตุ๋นกินถั่วแกเลียนชิมซัมเบาซอสก็มีความเผ็ดดูซิกินเรื่อยๆจะเผ็ดมากไหมให้หมดก็มีหลายรสชาติดีนะเนื้อความกรอบเค็มๆของปลาถั่วแล้วก็ความเผ็ดเล็กน้อยไหนใครอยากกินนาซิเลมักคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับยูเตอร์มากาซีเมื่อกี้หมดไป$6ก็150 บาทก็ไม่เลว
เดินออกมาจากห้างแล้วก็เข้าสวนสาธารณะริมน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะไปสถานที่แรกกันนะครับเราจะมาตอนกลางคืนแล้วก็เดี๋ยวเรามาอีกทีพรุ่งนี้เช้าอากาศก็สบายนะคือไม่ร้อนเท่าไทยแน่นอนนี่มีกรอบรูปด้วยเหมือนที่ดูไบเลยข้างหลังนั้นคือมัสยิดหลักของเมืองนะครับซึ่งก็คือมัสยิดโอมาอาลีไซฟูเดียนนะครับตอนนี้กำลังช่วงละหมาดอยู่สร้างเมื่อปี 1958 เรือสุพรรณหงส์ของบรูไนแล้วก็มัสยิดใกล้ๆนะโอ้สวยดีนะเดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้าดีกว่านี่ประตูหลักนะครับนี่คือเดินเรื่อยเปื่อยมากนะเห็นมีสะพานตรงนี้เดี๋ยวเราลองข้ามกันว่ามันไปไหนโอ้มีต้นเบาบับด้วยซึ่งไม่รู้ว่าต้นจริงอาจจะต้นจริงก็ได้เพราะว่ามันเป็นต้นไม้ของประเทศมาดากัสการ์นะเอามาปลูกที่บรูไนซะด้วยเหมือนจะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำนะนี่แม่น้ำคนก็ออกมาใช้ชีวิตกันแบบเงียบๆเจอป้ายแล้วนี่คือจัมบตันเบจาลันกากีสุลตานโอมาร์อาลีไซฟูเดียนดวงจันทร์ข้ามฝั่งมาแล้วนึกว่าจะมีอะไรมากกว่านี้ที่แท้ได้ลานจอดรถถ้าโลคอลก็คงมาจอดรถที่นี่แล้วก็มาเดินเล่นหรือออกกำลังกายอีกมุมหนึ่งนะฮะของสวนนี้มันชื้นมากเพราะว่าต้องอย่าลืมว่าเราอยู่บนเกาะบอร์เนียวนะครับมาอธิบายเกี่ยวกับประเทศบรูไนแล้วก็เมืองนี้นิดนึงดีกว่าประเทศบรูไนหรือบรูไนดารุสสลัมซึ่งแปลว่าดินแดนแห่งความสงบสุขเป็นประเทศที่จริงมารู้สึกเองว่าโซลไลฟ์มากๆคือชิลมากคนก็ไม่เยอะประชากรแค่ 450,000 คนก็ปลอดภัยมากจริงๆก็อารมณ์คล้ายๆสิงคโปร์แต่ว่าเงียบสงบกว่าเยอะเป็นประเทศค่อนข้างใหม่นะประกาศอิสรภาพจากอังกฤษเมื่อปี 1984 เป็นหนึ่งในประเทศที่รวยที่สุดในอาเซียนแล้วกันใช้เงินบรูไนดอลลาร์ผูกมัดกับสิงคโปร์ดอลลาร์ก็ประมาณ25 บาทต่อ1 ดอลลาร์เมืองหลวงในบรรดาเสรีเบกาวันก็ประชากรแค่ 70,000 คนเท่านั้นคือน้อยสุดในอาเซียนเลยคือนี่เย็นวันศุกร์นั่นเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ต้องดูอีกทีว่าคนจะเยอะไหมเสาร์อาทิตย์คนอาจจะมาท่องเที่ยวใช้ชีวิตมากกว่านี้ก็ได้มีน้ำพุด้วยแต่ว่านอกจากนั้นคือแบบนับคนได้อะเงียบมากเรามาเดินที่บรูไนวอเตอร์ฟรอนต์นะครับก็เงียบสงบเช่นเคยแต่ก็มีคนอยู่เรื่อยๆนะตรงนี้นี่ริมน้ำเลยมันเป็นสะพานข้ามฝั่งนะสะพานพระราม 8เลย ส่วนฝั่งตรงข้ามก็คือกัมปงอาเยนะครับก็หมู่บ้านของชาวบ้านลอยน้ำนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปกันมีเรือแล่นอยู่ตรงนู้นมีเรือแล่นอยู่เรื่อยๆเลยสตรีทอาร์ตเล็กน้อยน่ารักดีโชว์แลนด์มาร์คต่างๆของบรูไนนะครับโอเคเราอาบน้ำเรียบร้อยแล้ววันนี้พักผ่อนก่อนพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวหลายๆที่เลยในเมืองหลวงของบรูไนนะครับมาเจอกันตอนเช้าสลามัตปากีใน7 โมงนิดๆอุณหภูมิประมาณ26 องศาเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินตอนเช้ากันแล้วก็ไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆไฮไลท์ของเมืองนี้กันร้าน Babu's Kitchen มีน้ำให้ฟรีด้วยเป็นน้ำอุ่นๆเมนูแรกนะครับเป็นขนมปังทอดด้วยไข่นะเพราะว่าหอมกลิ่นไข่ข้าวผัดครับนาซีโกเรงแล้วก็ดูคล้ายๆชาไทยหรือว่าเทเทริกนะครับมีซอสมาให้ด้วยชิมชาซิแล้วก็คือชาไทยเทเทริกไม่หวานเกินข้าวผัดสไตล์มาเลยชิ้นขนมปังเขียนขนมปังไข่แน่นอนขนมปังไข่ยาวกรอบๆเลยนี่น่าอิ่มหูสักพักเลยนะเขาเสิร์ฟแก้วน้ำแก้วหนึ่งเพราะฉะนั้นแก้วนี้น่าจะเป็นไม่ได้สำหรับดื่มนะเป็นสำหรับแบบทำความสะอาดช้อนซ่อมแต่ว่าดื่มไปนิดนึงแล้วก็น่าจะไม่เป็นไรหรอกหมดแล้วกินไปเรื่อยๆก็เริ่มเผ็ดแล้วเนี่ยก็เลยเขี่ยพริกออกบิลสันติลันเมื่อกี้ก็หมดไป 8.8 ดอลลาร์ประมาณ220อิ่มดีใช้ได้เลยนี่เรามาเดินในตัวเมืองกันต่อก็จะเห็นว่าแบบมันก็มีตึกกลางอยู่บ้างไม่ได้ตึกสูงมากเรามาถึงแลนด์มาร์คต่อไปนะครับ The Big Wall ก็เป็นศิลปะข้างตึกนะครับมีรายละเอียดเกี่ยวกับว่ามีตัวอักษรยาวีมีหมู่บ้านลอยน้ำแรงบันดาลใจจากแบงค์50ของที่นี่ครับข้างล่างก็มีเรือด้วยจริงๆเจ๋งดีตึกเขาก็สวยดีนะจริงๆก็คล้ายกับที่มาเลเซียหรือว่าถ้าไปภาคใต้ของเราก็โซนภูเก็ตเนี่ยตึกสไตล์แบบนี้ที่บรูไนเนี่ยเขาก็พูดภาษามาเลกันนะครับแต่ว่าหลายๆคนก็พูดอังกฤษได้แบบพื้นฐานนะครับตามป้ายต่างๆก็จะมีภาษายาวีซึ่งใช้ตัวเขียนเหมือนภาษาอาหรับิก
ส่วนคนจีนที่นี่ก็น่าจะพูดจีนได้เพราะว่าได้ยินเสียงภาษาจีนประมาณหนึ่งเช่นกันเรากลับมาที่บรูไนเฟรมอีกครั้งนะครับแล้วก็ข้างหลังก็ยังเป็นมัสยิดของโอมาอาลีไซฟูเดียนอีกครั้งตอนเช้ากับตอนกลางคืนก็ได้คนละมูดกันเลยนะครับริมแม่น้ำกับกัมปงอาเยอยู่ทางนู้นบรูไนดารุสสลาม8 โมงนิดๆก็เริ่มร้อนแล้วนะแดดจ้าเชียวเริ่มเหงื่อออกแล้วโอเคเรามาที่ประตูทางเข้าหลักของมัสยิดแล้วนะครับว้าวบรรยากาศภายในมัสยิดนะครับ1 2 3ว้าวเราจะเข้าได้แค่โซนที่เป็นสำหรับไม่ให้ชาวมุสลิมนะครับชาวมุสลิมก็จะเข้าไปละหมาดในโซนนี้ได้รู้หรือไม่ว่ามัสยิดที่เนี่ยทำจากอะไรนะดูสิจำไม่ได้ละรู้ไหมมัสยิดเนี่ยทำมาจากหินอ่อนที่อิมพอร์ตมาจากอิตาลีทั้งมัสยิดเลยนะขาวซะขนาดนี้แน่นอนว่าตอนนี้ไม่ได้เป็นช่วงละหมาดนะครับเราเลยเข้ามาได้เพราะฉะนั้นดูเวลาของที่นี่ให้ดีๆนะครับตรงนี้ก็มีสถาปัตยกรรมสวยๆนะครับเฮ้ยตัวอะไรอ่ะโอ้วิ่งเร็วเชียวจริงๆน้ำมันค่อนข้างแห้งนะเนี่ยเป็นที่ล้างมือนี่เองบายบายมัสยิดโอมาอาลีไซฟูเดียนเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันต่อตรงนี้ก็เป็นสำนักงานอะไรต่างๆของทางรัฐนะของทางสุลต่านของบรูไนสัตว์ที่โด่งดังของที่บรูไนก็จะเป็นลิงจมูกยาวนะครับหรือโรบิสกัสมังกี้นะครับเย็นนี้เราจะลองไปหาดูซิเราจะมีวาสนาได้เจอลิงตัวนี้เป็นไหมนี่ก็เป็นสตรีทอาร์ตอีกนะครับถนนนี้ต้องสวยแน่เลยเพราะว่านี่คือจรัญพริตตี้ข้างหลังนี้ก็คือสนามหลวงของที่นี่นะครับก็เป็นลานใหญ่Taman Haji Sermuda Omar Ali Saifuddin ที่ต่อไปนะครับเป็น Brunei History Center เรามาเรียนรู้ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับที่นี่กันนี่เป็นแกลเลอรี่นะครับที่โชว์ประวัติของบรูไนมีข้อมูลภาษาอังกฤษเยอะด้วยนะมันจะมีแค่ห้องเดียวที่เป็นห้อง manuscript ที่เป็นเอกสารต่างๆนั้นไม่ให้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแต่ว่าที่เหลือถ่ายได้อันนี้ก็ดูเหมือนเป็นปีที่บรูไนประกาศอิสรภาพจากอังกฤษนะครับปี 1984 ก็เป็นปีที่สำคัญมากสำหรับชาวบรูไนห้องนี้หอมขึ้นมาทันทีเพราะว่านี่คือห้องแห่งสไปซ์มีกลิ่นหลายกลิ่นมากเลยหอมๆดีก็ประวัติศาสตร์ยาวนานนะครับของบรูไนแล้วก็เกาะบอร์เนียวก็ตั้งแต่ชาวเนเธอร์แลนด์ชาวโปรตุเกสสเปนที่มาค้าขายแถวนี้แล้วก็ตกอยู่ใต้อาณาจักรของอังกฤษนะครับข้อมูลต่างๆก็เก็บสะสมไว้ที่นี่นี่คืออะไรเนี่ยนี่คือเต่าเป็นเรปลิก้าของช่ายของเต่าที่มีที่เมืองหนานจิงที่ประเทศจีนนะผมก็เลยมีตัวอักษรจีนด้วยมาอีกห้องนึงครับห้องนี้ก็น่าจะเป็นเหมือน Family Tree ของจักรวรรดิของบรูไนตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ 14-15 ในยุคแรกๆศตวรรษที่ 15 กลายไปเป็นสุลต่านแล้วก็สุลต่านยังไงโอมาอาลีไซฟูดินคนแรกไซฟูดินคนที่2ไซฟูดินคนที่3จะมาเป็นสุลต่านปัจจุบันที่ชื่อว่าสุลต่านฮาจิฮัสซันอัลโบเกียเรามาต่อกันที่อาคารโดมสวยๆตรงนี้ซึ่งก็คือ Museum Alat Kebesaran Diraja หรือว่า Royal Regalia Museum Royal Regalia Museum พิพิธภัณฑ์โดมสีทองซึ่งจัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับชีวิตในราชวงศ์รวบรวมของขวัญจากทั่วโลกที่มอบให้องค์สุลต่านปัจจุบันรวมถึงรถม้าและเครื่องแต่งกายในพิธีต่างๆไฮไลท์คือราชรถทองคำที่ใช้จริงในพิธีสร้างขึ้นเมื่อปี 1965 และเปลี่ยนมาเป็นพิพิธภัณฑ์ในปี 1992 ค่าเข้า$5ประมาณ125 บาทอันนี้เป็น Royal Ceremonial Hall แต่ว่าเหมือนจะเข้าไม่ได้นะพอกลางวันแดดออกนี่ก็ร้อนอยู่นะคือเราเองอยู่ในอาเซียนนะยังไงมันก็หลบความร้อนไม่ได้มองได้จากไกลเลยก็รู้ว่านี่เป็นนักท่องเที่ยวจากประเทศไทยเพราะว่าไม่มีใครคนอื่นที่กางร่มกันเลยที่นี่มีวัดจีนด้วยฮะแต่ไม่มีคนเลยส่วนข้างหลังก็เป็นสำนักงานแล้วก็ที่จอดรถสรุปที่นี่ก็มีรถบัสนี่นาแต่เป็นรถบัสแบบเหมือนเป็นมินิแวนเล็กๆคนก็ใช้งานกันนะเดี๋ยวเย็นลองมาดูเพื่อที่จะไปตลาดกาดองได้ไหมอดีตสถานีรถบัสกลางของบรูไนซึ่งดูสภาพตอนนี้อย่างที่เห็นร้างมากอยู่ใจกลางเมืองตรงนี้คืออนุสรณ์อะไรสักอย่างริมแม่น้ำเลยนะฮะท่าเรือเล็กๆที่จะข้ามไปหมู่บ้านลอยน้ำกัมปงอาเย$1 ต
ย่หมู่บ้านลอยน้ำได้วิวเมืองของบันดาเซรีเบกาวันบ้านคนจริงๆแล้วก็มีทั้งที่พักแล้วก็อะไรต่างๆมากมายเราไปที่ Cultural Museum กันดีกว่านี่กำปงอาเย่ Cultural and Tourism Gallery ด้านหน้ามีแผนที่ตรงนี้ให้ด้วยโอเคเราอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราไปเข้าไปในมิวเซียมกันแล้วเดี๋ยวเราเดินรอบข้างนี้แล้วก็หาอะไรกินแถวๆนี้มีคนอยู่ที่นี่มาเป็นพันปีเลยเหรอโอ้โหแบบเรียกว่าเป็นเวนิสแห่งตะวันออกนี่หอคอยเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปกันไม่สูงมากไม่น่าเหนื่อยมากนี่มุมสูงมองเห็นสะพานตรงนั้นด้วยที่อยู่ไกลๆตรงโน้นเป็นพระราชวังอิสตานานูโรอามันเป็นที่พักของสุลต่านเพราะฉะนั้นเราเข้าไม่ได้นอกจากเขาจะให้เราเข้ามุมสูงของเมืองบันดาเซรีเวกาวันนี่ก็จะเป็นบ้านพักนะครับคุณยิตเซเว่นลอดจ์ใครที่สนใจมาพักในกำปงอาเย่ก็พักได้เราเริ่มเดินไปที่บ้านคนแบบชุมชนมากกว่านี้แล้วนี่เป็นบ้านตกแต่งสวยดีเนาะระวังเดี๋ยวตกนะฮะข้างในนี่ใหญ่มากนะทัวร์บนเรือก็จะดีเหมือนกันนะเนี่ยกลับมาเดินบนทางไม้อีกครั้งระวังก้าวให้ดีๆกลางวันก็เงียบกลางคืนก็เงียบนี่ร้านอาหารใช่ไหมอ้าวแมวน้อยแมวเดี๋ยวก่อนนะร้านปิดเหรอนี่คือร้าน Ad Resto แต่ว่าที่ไม่รู้ก็คือตอนกลางวันปิดนะฮะอันนี้เป็นวันเสาร์อ่ะซึ่งวันเสาร์เขาเปิดแค่ตอนเย็นเท่านั้นแต่ว่าน้องเจ้าของร้านเขาใจดีมากให้เข้ามานั่งตากแอร์แล้วก็มีเครื่องดื่มให้ด้วยชามีผสมน้ำตาลกับนมนะฮะเขามี brown sugar แล้วก็หวานอยู่นะค่อยๆสดชื่นหน่อยร้อนมากมีเมนูหลายเมนูราคาไม่แพงก็ใครที่มากำปงอาเย่ก็ดูร้านนี้ไว้เป็นทางเลือกนะแต่ก็ดูเวลาดีๆด้วยอย่าผิดพลาดเหมือนกับโปรตุโก95พี่เข้าไปอีกกลายเป็นมื้อเต็มซะแล้วมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วก็มีของหวานให้ด้วยน่าจะได้คะแนนความสงสารนี่แหละทางคุณแม่ของร้านเขาเลยจัดมื้อเต็มๆให้โอ้ต้องขอบคุณเขามากๆเลยthumbs up มากสำหรับร้านนี้บริการดีมากถึงแม้ร้านจะปิดเส้นเล็กแล้วก็เส้นหมี่ชิมสิมันก็คล้ายๆเส้นบ้านเราแต่เส้นหมี่มันจะหนากว่าหน่อยสมุนไพรไม่เหมือนบ้านเราหอมกว่าหน่อยตอนแรกแผนก็คือต้องเปลี่ยนร้านอาหารแล้วถึงแม้ว่าไม่เปิดยังทำให้คือแบบใจดีมากๆของหวานก็มีด้วยนี่ก็หมดแล้วไอ้ชาของหวานก็มีผสมช็อกโกแลตกับเหมือนเป็นตังเหนียวๆมาหวานอยู่นะเมื่อกี้มันคือนี่นะโซโตเบียซานูโดซุปแบบโฮมเมดบีฟเป็นซุปเนื้อเขาจะไม่คิดตังค์ด้วยเกรงใจมากเราควรให้ตังค์เขานะใจดีไปอีกยังไม่คิดตังค์แล้วด้วยแต่ว่าเกรงใจมากเลยให้ไป$5เพราะว่าใจดีมากที่เปิดร้านให้เราเข้าไปกินถึงแม้ว่าควรจะเป็นเวลาพักของเขาก็ถ้าใครอยากจะมากินฝีมืออร่อยแบบโฮมเมดในกำปงอาเย่ก็มาร้านนี้ครับ Ad Resto มาตอนเย็นนะฮะตอนเย็นมีเมนูจัดเต็มกว่านี้จริงๆนี่ก็อารมณ์คล้ายๆชุมชนกุดีจีนตรงฝั่งทนเหมือนกันนะริมแม่น้ำมีทางเดินแล้วก็ทนที่อยู่ริมน้ำข้ามฝั่งไปที่เมนแลนด์กันฮัลโหลไซยัดมาฮามอีตุ$1 terima kasih sama-sama kasih ภารกิจต่อไปเราจะไปมัสยิดที่ใหญ่ที่สุดในบรูไนเราก็เห็นมันก็มีรถประจำทางหรือรถบัสนะครับดูซิว่าจะมีรถบัสที่นำเราไปที่มัสยิดนี้ได้ไหมนี่นะครับป้ายรถบัสที่ดูใหญ่ระดับหนึ่งสำนักงานมี PwC อยู่ตรงนั้นโรงแรมบรูไนโฮเทลรถบัสคันนั้นอ่ะมันเขียนว่าไปแอร์พอร์ตนะเมื่อวานไม่เห็นมีเลยแล้วลองถามเขาดูมัสยิดจาเมอัสร์โอเค
จามอัสเซอร์ฮัสนานโบลเกียนะครับ เป็นมัสยิดที่ใหญ่ที่สุดในบรูไนตอนนี้ไม่ได้เป็นช่วงเวลาละหมาด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปได้ เดี๋ยวเราเข้าไปกันนะบรูไนด้านในนะครับสลามอะลัยกุม ว้าว มีโดมสวยมาก ข้างบนมีหอคอยมินาเรเดี๋ยวค่อยมาถ่ายให้ ว้าวโอ้เย็นสบาย ตรงนี้ก็สวยดีนะอันนี้เป็นอีกเกตหนึ่งนะฮะรู้เลยว่าอันนี้เป็นมัสยิดที่ใหญ่มาก มีบันไดเลื่อนด้วย แล้วก็มีน้ำพุลานจอดรถมหาศาลนี่ก็นี่เป็นหนึ่งในหอคอยหรือมินาเรนะครับสวยนะมาทำจากแบบมาร์เบิลหินอ่อน มัสยิดอันนี้มันค่อนข้างใหม่อยู่นะ มันยังมีความโมเดิร์นอยู่เพราะว่ามันสร้างในปี 1994 นะครับซึ่งอายุแค่ 30 กว่าปีเองเพลินมากเลยเดินในนี้นี่วิวของทั้งมัสยิดเลยนะครับเห็นไหมมีหอคอย4แท่งนะมินาเร่4 1 2 3 4เย่不好意思你可以帮拍照我吗你一个人？一个人没有朋友没有朋友，这么可怜。这个帅吗人像魔术，人像魔术。好吗ให้กันเห่าเชี่ยมิชชั่นต่อไปก็คือหารถบัสที่เข้าเมือง จะรอเราคนไหนผู้สัตว์บันดามีรถมาพอดีโชคดีมากข้ามแม่น้ำอีกครับกลับมาสู่ตัวเมืองแล้วภารกิจสำเร็จไปกลับมัสยิดจะมาอัสซะด้วยรถเมล์มากินสมูทตี้แล้วเดี๋ยวค่อยตั้งหลักอีกทีต้องการอะไรเย็นๆสดชื่นโอเคตอนนี้เย็นลงมาหน่อยแล้วประมาณ4:30ภารกิจต่อไปของเราจะไปดูลิงจมูกยาวนะครับอย่างแรกเลยก็คือต้องต่อรองราคาเรือให้ได้ดูซิจะต่อรองได้ราคาเท่าไหร่และ2เราจะลุ้นว่าจะเจอไหมคือเจอสัตว์อย่างอื่นน่าจะเจอแน่ๆแต่ว่าลิงจมูกยาวจะเจอหรือเปล่าก็ลองมาลุ้นดูเรากลับมาที่ Waterfront ก็ไม่มีคนเลยดีกว่าเช่นเคย Monkey Yes. Where are you going Okay. Seeing monkeys right Yes. Can I go with you Okay. Okay How much for 5 people That's why I just put the. Okay Just before this for just for Mhm. person, right? Okay Then I just $30. You Okay. you join. I just charge you. 40 em 40 đô la 你告诉他，看完猴子围着村庄转一圈，一个小时嘛对对，左右吧，一个小时。 Next week. 撞去那么还有去 where OK OK， Monkey 那边那边。 Okay. Okay Where you come from? saya dari Thailand Oh, you can speak Chinese? Yes a little bit Chinese Oh, you're lucky. You can join the group. Yeah. That's why the price is more cheaper. So we go around and we We around the village and then go to the market. Okay After that, we finish. come back here โอเคเราเกาะกลุ่มกับนักท่องเที่ยวชาวจีน 4 ท่าน เราเลยได้จ่ายแค่$10แล้วปกติจะ$20-30เดี๋ยวรอแก๊งจีนแป๊บหนึ่งเชี่ยๆนี่ฮาวนะว่า我是泰国人ลงเรือแล้วจ้ารอบข้างนี่ก็ยังมีแบบชุมชนลอยน้ำเต็มไปหมดเลยอันนี้ก็นั่นก็อีกมัสยิดล่องเร็วมากเลยว้าวโอ้นี่พระราชวังอะไรด้วย คนขับเรือบอกว่าเป็นพระราชวังใหม่นะครับจะเจอไหม monkey monkey monkey， That's the normal. อ๋อ normal อ๋อ normal monkey Not this. Okay. kind we want to- not the อ้าว 三只。 เหมือนเล่นเกมจับผิดอยู่แต่ไม่ให้จับผิดคือจับตามองว่าจะเจอสัตว์อะไรบ้าง แล้วจะเจอลิงจมูกยาวกันไหมเจอตัวเงิน
นตัวทอง 上哪有这么小的鳄鱼？ เจอตัวเงินตัวทองอีกหนึ่งตัว 石头是蓝色的。 ค่อยๆคลานไปเรื่อยๆ โอ้ เจอแล้ว 好多 โอ้ หลายตัวเลย ในที่สุดก็เจอ 在吃树叶。 โอ้ จมูกชัดมาก มันค่อยๆลง 第一个。你们能看到？ นั่นเป็นแม่และลูก อยู่ข้างบนนั้น ว้าว 四只。还有三个上面还有一只。三个三个呢两个、三个、四个、五个。那么是猴吗？这里还有一个，这上面还有一个，有一个这里一个，哦，那边还有一个。那边还有一个。那边那边。哦那这个。อ๋อ对ในเปลี่ยนเจอตัวหนึ่งตรงนั้นนะแต่ว่านั้นดูจะเป็นตัวเล็กจมูกไม่ค่อยยาวฮัลโหลสลามัน 好死了。 ตรงนี้มีอีกหลายตัวเลยนะ อยู่บนต้นไม้ทั้งนั้น อาจจะเห็นไม่ค่อยชัด 那个椰子壳。 They're very chill Yeah. โอ้จมูกใหญ่มาก ใหญ่และยาวด้วยตัวนั้นอะตัวนั้นสบายไหมนั่นน่ะนั่ง 好 กิน 想把 ไป 那只 เรื่อย 猴的剁了呀。可惜我们把望远镜没带 ๆเครื่องบินผ่านพอดี 彩虹，彩虹，彩虹。 กินใบไม้ไปเรื่อยๆอ๋อกำลังลงแล้ว 上来了。下来โอ้ 满分动作。猴子 โอ้ 王。下来，下来，下来，下来。出上门 First he swing the body. นี่สวิงกำลังนั่งเรือกลับแล้ว ก็เห็นหลายตัวอยู่นะ กับดักสำหรับจระเข้นะครับ นั่นคือไก่ ก็จระเข้ก็จะมากินแล้วมันก็จะติดกับดัก ตรงนั้นมีทั้งจระเข้แล้วก็ตัวเงินตัวทองตัวเล็กๆ เข้ามาใกล้ๆนะครับ มันหลับอยู่ จระเข้หลับอยู่หรือเปล่า โอ้ใกล้มากโอ้ 我他居然在睡着。 เจออีกตัวหนึ่งแล้วครับโอ้โห จระเข้ใหญ่มากอ้าปากอยู่ มันกำลังทำอะไรอยู่โอ้เขินต้านะลอดใต้สะพานแล้วโอ้ย จบแล้วกลับขึ้นฝั่งสักทีเฮ้ terima kasih banyak Terima kasih. terima kasih banyak selamat tinggal Selamat tinggal. Thank you. ขึ้นฝั่งแล้ว ไปกินดีกว่าเชี่ยนี่ใจเจียนบ๊ายบายสนุกดีนะก็ลุ้นว่าจะเจอไหมสุดท้ายก็เจอนะลิงจมูกยาวอยู่บนต้นไม้กันเต็มเลย นั่งเรือไปสักไกลเชียนี่ผ่านมาเกือบ2 ชั่วโมงเนี่ยก็คุ้มค่ามากโชคดีมากที่ได้เกาะกลุ่มกับครอบครัวจีนครอบครัวนั้นเลยได้จ่ายในราคาถูกเพราะว่าถ้าไปคนเดียวนี่แพงมากแน่เมื่อวานจะไปกาดองไนท์มาร์เก็ตนะครับแต่ว่าเรียกดาร์ทไม่ได้รู้แล้วมันมีรถบัสผ่านแน่นอน เราจะไปที่ป้ายรถบัสนะครับแล้วก็ไปขึ้นรถบัสไปกันเพราะว่าเริ่มหิวแล้วถึงเวลามื้อเย็นเปลี่ยนใจมาขึ้นรถแทนเขาบอกไม่มีรถบัสแล้ว no bus saya dari Thailand Okey, pandai cakap Melayu. sedikit Sedikit. sedikit bahasa Melayu Okey. If you go to the Kota Batu area, you can see the long bridge in ASEAN. Yeah, Temburong. Temburong Bridge. Yeah. As-Salahin Mosque Yeah. As-Salahin Masjid Yeah. They were open until night time. Before just only until 6 p.m. Along this one is a night market. โอเค Yeah. Pasar pelbagai barangan gadong. Sar pelbagai Parakan Tekadong oke give you Okey. $5 Yeah. oke terima Terima kasih kasih. Jumpa lagi. Ya, selamat pagi. เรียก private taxi $5
ดูซิเราจะมากินอะไรที่นี่กันบ้างตลาดไนท์มาร์เก็ตที่กระดองนะครับ มันก็พลุกพล่านอย่างเงี้ยเลือกไม่ถูกเลย ไก่ทอดนะครับนาซิกะโตะโอ้ปลาหอมมาก ผลไม้เต็มเลยสงสัยร้านนี้แน่นอนนาซิกะโตะกิตานีนาซิกะโตะสตูซัมบาวบุสุya oke $1 oke terima kasih ดูสินาซิกะโตะว้าวนี่ข้าวกับไก่ทอดมันคือซอสเผ็ดแต่มีปลาด้วยมองเห็นไหมเนี่ยโอ้ชิตเกือบละนี่แค่$1เอง25 บาทจะกินยังไงวะเนี่ยถ้าจับไม่ดีคือของหล่นทั้งจานเลยนะ ข้าวหล่นได้นะข้าวก็ข้าวสวยมีซอสหนึ่งทำให้อร่อยขึ้นนะแต่กินยากมากโดยเช่นกันกินหมดแล้วนาซิกะโตะเอาไปกินของข้าวอีกสักอย่างหนึ่งดีกว่ากินปอเปี๊ยะแล้วกันนะปอเปี๊ยะดากิ้งโอเคปริมาคาซีปอเปี๊ยะเนื้อ4 ชิ้น$1คุ้มค่าอีกแล้วดูซิเป็นยังไงเอ่ยกรอบมากข้างในเหมือนเป็นแบบเป็นกะหรี่เล็กน้อยน่าจะอิ่มนะมีความมันๆปอเปี๊ยะสำหรับของหวานเดี๋ยวเราจะกินกุ้ยมาลายาน่าจะหวานๆคล้ายๆขนมเบื้องกุ้ยมาลายาคาจังคิสมิส The original. You want original big besar besar saya dari Thailand สวัสดีครับ ชิ้นใหญ่เริ่มเลยterima kasih จะกินหมดไหมวะเนี่ยโอ้โหชิ้นใหญ่เริ่มเทิมนี่เห็นไหมมันมีถั่วหวานกินชิ้นเล็กๆก่อนมันก็คือแป้งกับกรอบมีถั่วด้วยถั่วมีความหวานเล็กน้อยโอ้ร้อนมากไม่นึกถึงกายศาสตร์ถั่วมันมียังความหวานแล้วก็นุ่มเหมือนจะมีลูกเกดด้วยเหรอต้องไปกินก่อน A few moments later กินเสร็จแล้วซื้อบลูเบอรี่ดริงก์มาอีก$1เราเดินเล่นแล้วเราจะไปที่ห้างเดอะมอลล์กระดองตากแอร์หน่อยร้อนเรามาเดินข้างถนนกันแล้วนะเพราะว่าจริงห้างมันอยู่แค่ฝั่งตรงข้ามคลองเล็กๆนี่เองแต่ว่ามันไม่มีทางข้ามเราก็ต้องเดินไปเรื่อยจนกว่าจะมีถนนที่เป็นข้ามคลองนี้ดูสินั่นแหละตรงนั้นแหละเข้ามาในห้างแล้วก็เป็นห้างค่อนข้างใหญ่เราลองเดินดูว่ามีร้านอะไรน่าสนใจบ้างไหมโอ้ข้างล่างก็มีอีกนะห้างใหญ่เนาะร้าน Brunei Made อันนี้ก็เป็นซูเวเนียร์ของฝากมากมายนะครับมีตุ๊กตาลิงด้วยมีผ้าแล้วก็มีของน่ารักมากมายของดีแนะนำครับ The Bruneian Made แล้วก็มีพวกวิตามินอะไรต่างๆมากมายนี่กินไอศครีมยาวๆแบบมินเนี่ยนนะครับมีแถมขวดมินเนี่ยนให้ด้วยน่ารักดีเป็นฟรอเซนโยเกิร์ตรสชาติดีมากเลยอ่ะมันมีความครีมหน่อยแล้วก็มีนมด้วยอันนี้เป็นรสกีวีนะครับเรียกรถดาร์ทกลับนะครับรถเร็วดีกลับมาที่พักแล้วเดินเล่นอีกสักหน่อยมันยังเพิ่ง3 ทุ่มเองเห็นคนก็ยังมาเดินเล่นออกกำลังกายอยู่เรื่อยๆนะจริงๆเรือสปีดโบ๊ทก็ยังวิ่งอยู่เรื่อยๆนะกลับมาที่พักแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่เราอยู่ที่บรูไนเจอกันพรุ่งนี้เช้าสลามัตมาลามสลามัตพากีเช้าอีกวันหนึ่งครับเดี๋ยวเย็นวันนี้เราก็จะบินกลับไทยวันนี้วันอาทิตย์นะครับถนนจรัญสุลตานโอมาอาลีไซฟูเดียนเนี่ยกลายเป็นช้อปปิ้งสตรีทวอล์กิ้งสตรีทนะครับโอ้โหขนของขายของมากมายเลยอันนี้คือปิดถนนแบบจริงจังนะครับถนนรถวิ่งเข้าไม่ได้เสื้อผ้าอาหารเครื่องดื่มขนมของใช้อะไรต่างๆ
ใครกำลังขาดเสื้อผ้านี่มางานนี้แล้วสบายเลย Walking Street ไปอีกยาวเลยไปนู่นโอ้ทางนี้ก็มีส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อผ้าเนาะเรามากินนาซิกะตอกอีก1ร้านนาซิกะตอกมาม่าเอ็กซ์เพรสนาซิกะตอกgoreng Terima kasih ได้มาแล้วนาซิกะตอกดูซิเราจะนั่งกินยังไงโอเคแผนเราเช้านี้ก็คือจะไปพาร์คนะครับนาเซกลัมอะดูเหมือนว่าต้องรถบัสสายไหนแล้วจะมีหรือเปล่ารถบัสสต็อปนะครับไก่นาซิกะตอกของเราเป็นรถเทริยากินะครับไม่ถึงเรียกว่านาซิกะตอกเพราะมันคือไก่แล้วไก่ทำเสียงอะไรไก่ทำเสียงกระตอกกระตอกกระตอกนาเซกลัมอะพาร์คTerima kasih โอ้จะข้ามยังไงวะเนี่ยไม่มีทางข้ามต้องวิ่งข้ามเหรอเนี่ยไปแล้วนะไม่มีรถโอเคดีที่เมืองนี้รถมันไม่ค่อยเยอะทัสเซกลามานี่ทามันเพรานิกันทัสซิกลามาแล้วก็นี่คือร้านจอดรถหน้าสวนอุทยานจะเรียกว่าอะไรดีเรียกว่าอุทยานแล้วกันอุทยานทัสเซกลามาเพราะมันดูไม่ใช่สวนอะมันดูแบบเราเข้าไปในป่าเล็กน้อยขึ้นเขาเล็กน้อยแผนที่เราก็จะเดินไปที่น้ำตกแล้วก็ถ้ามีเวลาเราก็เดินไปที่อ่างเก็บน้ำด้วยแล้วก็กลับมาเป็นแบบเดินแบบง่ายๆก็น่าจะมีนกตามทางด้วยเล็กน้อยจริงๆมันกว้างใหญ่มากจริงขึ้นไปสูงถึงยอดเขาแถวนี้ได้แต่ว่าเราคงไปแค่นี้พอไม่โดนแดดปุ๊บมันก็เริ่มมีลมไม่เย็นแต่ว่าก็ไม่ร้อนเข้ามาคนก็เข้ามาออกกำลังกายเดินเล่นมากมายเช้าวันอาทิตย์นี้ตรงนี้เป็นทางแยกแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปซ้ายก่อนเดินในป่าแล้วที่บรูไนมีที่ออกกำลังกายสำหรับเด็กและผู้ใหญ่ชมรมโยคะหรือนี่กำลังสร้างอะไรเนี่ย Renovation in progress เดี๋ยวข้ามสะพานนี้ดีกว่าเรามาถึงน้ำตกแล้วนะครับ1 2 3น้ำตกไม่ใหญ่มากเงียบเมามากเลย ตรงนี้เหมือนเขากำลังจะสร้างเป็นจุดชมวิวนะเป็นวิววิ่งแพลตฟอร์มแต่ยังสร้างไม่เสร็จน้ำตกแบบเศร้าๆเล็กน้อยน้ำตกเศร้าๆนี้เป็นทางเดินแบบเหมือนยางมะตอยนะมันก็จะนุ่มกว่าเล็กน้อยปกติเราไม่ชินกับการที่นั่งรถออกมาจากกลางเมืองแค่ไม่กี่นาทีเดินไม่กี่นาทีก็มาอยู่กลางป่ากลางเขาอย่างนี้แล้วเป็นสิ่งที่กรุงเทพไม่มีนะฮะแต่หลายๆเมืองในโลกนี้ก็มีกองทัพมดนะฮะระวังด้วยเรากลับมาที่ทางแยกนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปที่อ่างเก็บน้ำกันถึงเวลาเดินขึ้นเขาจริงๆละเราควรวิ่งตามเขาไหมไม่ดีกว่าเรามาสบายๆดีกว่าน่าจะใกล้ถึงแล้วนะทุกคนอีกนิดเดียวได้ยินเสียงอะไรต่างๆมากมายตรงนั้นมีหอคอยด้วยมาเดี๋ยวเราลองเดินขึ้นไปดูว่าวิวข้างบนเป็นยังไงค่อยๆเดินขึ้นเดี๋ยวไม่มีแรงหายใจอ่างเก็บน้ำตรงนั้นป่าแต่ส่วนตัวชอบวิวนี้มากสุดเพราะว่าคือเรามาอยู่กลางป่าจริงๆป่าตรงดิบของเกาะบอร์เนียวป่าบอร์เนียวเรามาถึงอ่างเก็บน้ำแล้วครับเหมือนจะเป็นเขตที่ห้ามเข้าทางเดินมันก็เดินไปต่อเรื่อยๆถ้าใครที่อยากขึ้นเขาไปอีกนะแต่ว่าเราพอแค่นี้แล้วกันเงียบสงบมากนี่คือของที่เราติดตัวไว้เวลาไปที่แบบนี้นะครับช่วยได้ก็ดีกว่าไม่มีเลยไม่ได้สปอนเซอร์นะครับแต่ว่าถ้าอยากสปอนเซอร์ก็ส่งมาได้ เพิ่งเห็นว่ามีอีกทางหนึ่งที่ไปอ่างเก็บน้ำได้อันนี้จะเป็นทางแบบดิบๆเลยเดินระวังนะวิวตรงนี้ดีกว่าเมื่อกี้นิดนึงคนก็เดินวิ่งไปเรื่อยๆตามเส้นนี้นะเหมือนแบบงานวิ่งเทรลอะไรเงี้ยเราพอแค่นี้เดี๋ยวเรากลับดีกว่าเพราะมันก็เป็นแค่ป่าเนาะแต่ตรงนี้ก็สงบดีค่อยๆเดินลงนะครับเดินลงนี่สบายละเดินตามผู้คนไปคนก็วิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่เรื่อยๆเป็นที่เหมาะสำหรับออกกำลังกายหรือว่าฝึกซ้อมวิ่งขึ้นลงเขาตามทางนะ เดินแค่10 นาทีก็มาถึงด้านหน้าแล้วแบบสบายๆจากด้านบนสุดอ่างเก็บน้ำเมื่อกี้เป็นการเดินที่ง่ายมากถึงถนนใหญ่แล้วเดินจากทางเข้าพาร์คเมื่อกี้ไม่ถึง10 นาทีก็คือโดยรวมคือไม่ถึง20 นาทีจากอ่างเก็บน้ำมาถึงหน้าถนนโอเคดูที่จะมีรถบัสรอรับเราไหม Hello anybody
Pergi ke pusat bandar นั่งไม่กี่นาทีก็ถึงตัวเมืองพักกัน มาที่ร้าน Brunei Souvenir Store อันนี้ก็มีของน่ารักมากมายตุ๊กตาลิงก็มีตุ๊กตาลิงยักษ์ก็มีหมู่บ้านดั้งเดิมเขาจะตกแต่งประมาณนี้มาถึงเวลากินอาหารกลางวันอีกแล้ว มาฝากท้องไว้ที่ร้านเดิม Babu's Kitchen นี่เป็น TC Ping Special นะครับเราต้องคนให้เข้ากันเริ่มเองนะอันนี้ผมแบบโอเคชื่นใจมาแล้วหมี่มะมักผัดก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ขนมปังกับไข่ดาวซันนี่ไซด์อัพกินกันเลยโอ้โหมันคือซีฟู้ดนะครับทุกท่านปลาหมึกมีกุ้งซึ่งรสชาติประมาณยังไงโอ้เส้นเยอะมากโอเคนี่คือรสชาติซีฟู้ดเหมือนมักกะโรนีเรามาลองกินขนมปังหน้าไข่ดาวขนมปังมันก็เป็นโทสต์นิดนึงนะชื่อชอบขนมปังโทสต์เหรออร่อยดีกินหมี่สักหนึ่งครับชื่นใจต้องไอ้นี้ดิชื่นใจแล้วนี่มินตาบิล$9 $10 satu oke terima kasih โอเคเราแบกเป้ของเรามาทั้งหมดแล้วตอนนี้กลายเป็นเป้2ใบมองเห็นไหมอันนึงใส่สัมภาระอันนึงเป็น day pack นะครับมิชชั่นสุดท้ายของเราในทริปนี้ก็คือเราจะขึ้นรถบัสไปสนามบินกันจากตอนแรกที่เรามาถึงบรูไนแล้วไม่มีรถบัสมาก็เลยต้องขึ้นดาร์ทมาเดี๋ยวดูซิว่าขากลับเนี่ยเราจะขึ้นบัสไปลงสนามบินได้ไหมมารอที่ป้ายรถบัสแล้วตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมง10 นาทีดูซิว่าจะรอนานขนาดไหนกว่าจะมีรถบัสที่ไปสนามบินเหมือนรถบัสของเราจะมาแล้วเดี๋ยวเราไปถามดูแอร์พอร์ตเฮ้ไปแอร์พอร์ตรอประมาณ20 นาทีที่บัสสต็อปนี้เดี๋ยวดูซิว่ารอนานไหมกว่าจะออกแล้วก็กี่นาทีถึงสนามบินอะไรเนี่ย Kitty Cat Product of Thailand แต่ไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเลยตอนนี้ค่อยๆออกเดินทางไปนะครับป้ายนี่อยู่ในนาชาลงสนามบินแล้วใช้เวลาจากเมืองแค่ 20 นาทีเพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จแล้วเกือบ1 ชั่วโมงนี่ก็ถ้ามีเวลาก็ใช้ได้ตรงนี้วันอาทิตย์ด้วยรถไม่ติดแต่ถ้าเป็นเวลาอื่นหรือถ้ารีบก็เรียกรถเถอะนี่นะเทอร์มินอลของสนามบินบรูไนก็ไม่มีอะไรมากซื้อขนมเป็นซูเวเนียร์ชึบแต่ว่ามีแค่อันนี้อันเดียวที่เป็นของบรูไนจริงๆข้าวเกรียบปลาส่วนที่เหลือเป็นของประเทศอื่นทั้งนั้นอย่างอันนี้อินโดมีก็ของอินโดนีเซียนะครับเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อดังของอินโดนีเซียอันนี้คนน่าจะคุ้นเคยกันดีเป็นเออร์วินของสิงคโปร์เงินที่บรูไนเขาขายราคาค่อนข้างถูกในซูเปอร์นะก็ถ้าใครอยากจะมาบรูไนก็ซื้อของถูกๆของอีก2 ประเทศนี้ได้จริงๆ3 ประเทศด้วยทั้งสิงคโปร์มาเลกับอินโดนีเซียแต่ว่าของมาเลไม่ได้ซื้อเพราะของมาเลมีเยอะมากเพิ่งรู้ว่าเครื่อง Dreamliner Boeing 787ลำแรกใน Southeast Asia เป็นของ Royal Brunei นะครับของชิ้นสุดท้ายก่อนจะกลับไทยนะครับนี่อันนี้เป็นร้าน Bake Culture เป็นแบรนด์บรูไนแล้วก็นี่เป็นขนมเกวโมซึ่งมันเป็นคุกกี้เนยละลายในปากนะปกติเขาจะทำกันช่วงหลังจากรอมฎอนเสร็จในช่วงเทศกาลฮาริรายามันเป็นคุกกี้เนยผสมแป้งสาลีเมื่อกี้ลองชิมละโอ้ละลายในปากเลยเหลือแค่ตัวอัลมอนด์หรือคอนเฟกที่อยู่ด้านในก็คือรสชาติไม่หวานเกินไปแล้วก็ไม่ได้คาวเกินไปด้วยเพราะคาวๆหวานกินเป็นกับแก้มได้คิดว่าใครที่มาบรูไนก็ลองดูได้นะครับเกตนี้มีเรดคาร์เพทด้วยรู้สึกเหมือนเป็นดาราขึ้นเครื่องบินเวลาผ่านไปเร็วนะแค่ประมาณ48 ชั่วโมงที่แล้วเราเพิ่งมาถึงบรูไนและตอนนี้เรากำลังกลับไทยแล้วมีหนังให้ดูเยอะมากนี่ขากลับดู No Other Choice ขาไปดูเรื่อง Weapons แสงสวยไหมเมนูมื้อเย็นวันนี้นะ Garlic Fish แล้วก็ข้าวผัดของหวานน้ำแอปเปิ้ลมา
มาถึงไทยโดยสวัสดิภาพจบแล้วนะครับกับทริปบรูไนของเราเป็นไงกันบ้างถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อดูว่าเราจะไปที่ไหนต่อไป หรือมีที่ไหนที่อยากให้ไปกันก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปบ๊ายบายเซลามาติงกาว